ำแซนด์วิชกันนะครับเมื่อกี้ผมทำไปแล้วเว้ยแล้วมันก็ไม่เสร็จเต็มเลยโคตรเซ็งเลยครับก็จะมาสรุปคร่าวๆแทนก็แล้วกันนะจะไม่ทำให้ดูแล้วเมื่อกี้มันก็ดันเต็มนะครับนี่ครับชั้นที่1ครับเราจะใส่เป็นโบโลน่าชั้นที่2ใส่ชีสครับถ้าไม่มีชีสก็ไม่เป็นไรครับชั้นที่3ใส่เป็นซอสมะเขือเทศครับแล้วก็นี่ครับขนมปังชั้นประกบไปเลยนะฮะทำอย่างนี้เสร็จเวฟครับรอเลยล่ะเดี๋ยวผมปรับไปที่ไฮนะฮะเปิดนะครับก็รอครับผมเพิ่มเวลาอีกแล้วนะสึกเวลาจะไม่พอนะว้าวชีสตัวชีสเดือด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 ว้าวเราจะดู3 2 1ชีสเยิ้มเชิมยีสเลยครับเห็นนี้โคตรเยิ้มครับร้อนไปกันที่ห้องก่อนนะร้อนครับท่านผู้ชมร้อนมากครับโอ้ยขอวางกล้องสักพักครับตอนนี้ก็ดูหูฟังกันไปก่อนนี่ครับหน้าตาแซนด์วิชของเรากล้องตกเลยมันน่ากินจนขนาดกล้องยังเกรงกลัวนะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครหาวไม่เป็นไรนะครับนั่นแม่ผมเองโอเคครับนี่คือแซนด์วิชครับร้อนมากชีสเยอะมากชีสมันเยิ้มจนขนมปังอุ้ยนะครับชีสโคตรเค็มเลยล้างมือนะอย่าไปกลิ่นมือตัวเองว่าช่างมันเลยครับมันจะทำให้มันมีกลิ่นหอมนะครับด้วยสิ่งนี้ครับผมจะทำให้มันมีกลิ่นหอมครับด้วยสิ่งนี้ว้ายใส่อดกินแน่เลยใส่แล้วตายแน่นอนนะผมระหว่างนี้ก็เล่นเกมรอไปครับนะครับเล่นเกมรอสิครับจะรอเลย